สวัสดีครับวันนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปในยุคที่ความล้ำสมัยเนี่ยมีหน้าตาแตกต่างจากวันนี้แบบคนละเรื่องเลยนะครับเป็นยุคของโทรศัพท์มือถือแบบปุ่มกดที่ความทรงจำมันอัดแน่นอยู่ในทุกๆดีไซน์แล้วก็ทุกเสียงเรียกเข้าเลยใช่แล้วครับจำโมเมนต์นั้นกันได้ไหมครับที่เราทำมือถือตกพื้นแล้วต้องก้มลงไปดูว่าพื้นเป็นอะไรหรือเปล่าไม่ใช่ตัวมือถือนะโหนี่แหละครับคือยุคแห่งความอึดถึกทนในตำนานของจริงแล้วเรื่องที่แบบสุดยอดที่สุดเลยก็คือแบตเตอรี่ลองนึกภาพตามนะครับชาร์จแบตแค่วันอาทิตย์วันเดียวแต่ลากยาวใช้งานได้ไปจนถึงวันเสาร์หน้าคือไม่ต้องพก power bank ให้วุ่นวายเหมือนทุกวันนี้เลยสักนิด โอเคครับงั้นเรามาเริ่มกันที่ราชาผู้ครองโลกในยุคนั้นกันก่อนเลยดีกว่าครับจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากโนเกียและนี่คือตัวพ่อแห่งความทนทานโนเกีย3310คือมันมีวีรกรรมเล่าขานกันเลยนะครับว่าตกจากตึก3ชั้นเนี่ยแค่เก็บชิ้นส่วนมาประกอบร่างใหม่ก็เปิดเครื่องใช้ต่อได้เฉยเลยแล้วนอกจากความทนนะครับยังเป็นศูนย์รวมความบันเทิงเลยทั้งเกมงู Snake 2ที่ทุกคนต้องแข่งขันทำลายสถิติแล้วก็การนั่งกดปุ่มแต่งเสียงเรียกเข้าเองตามโน้ตเพลงจากในนิตรศรีนั่นแหละครับในยุคนั้นเนี่ยนะครับเทรนด์มันกลับกันกับตอนนี้เลยไม่ใช่ว่ายิ่งจอใหญ่ยิ่งดีนะแต่เป็นยิ่งเล็กยิ่งหรูครับแล้วจุดสูงสุดของความเท่ก็คือเจ้านี่เลยโนเกีย8250ที่มีไฟหน้าจอสีฟ้าหรือที่เรียกกันติดปากว่าจอฟ้าใครถือรุ่นนี้นี่คือแบบโคตรเท่เลยครับโนเกียยังเป็นเจ้าแห่งการทดลองดีไซน์แปลกๆด้วยนะครับและรุ่นที่น่าจดจำที่สุดก็คือ Engage ที่พยายามจะเป็นเครื่องเล่นเกมแบบพกพาแต่ว่าเวลาโทรเนี่ยต้องเอาเครื่องมาตะแคงคุยแบบนี้จนได้ฉายาว่าทาโก้โฟนไปเลยเอาละครับจากยุคของความถึกทนเนี่ยเรามาดูกันที่สงครามดีไซน์ที่เปลี่ยนโฉมหน้าวงการมือถือไปตลอดกาลดีกว่าครับนั่นก็คือยุคของมือถือฝาพับแล้วก็มือถือแบบสไลด์มีใครจำเสียงนี้ได้บ้างไหมครับเสียงแปะที่มันสะใจสุดๆตอนพับปิดฝาของ Motorola Razr V3 มือถือที่บางเฉียบหรูหราด้วยวัสดุที่เป็นโลหะทั้งเครื่องเลยนะโอ้โหมันคือความรู้สึกที่สมาร์ทโฟนจอสัมผัสในยุคนี้ให้ไม่ได้จริงๆแล้วกระแส K Design ก็เริ่มเข้ามามีบทบาทครับ Samsung เนี่ยส่งรุ่น E700 ที่มีดีไซน์เล็กกระทัดรัดน่ารักเข้ามาครองใจคน และที่สำคัญเลยนะคือการปฏิวัติเสียงเรียกเข้าด้วยระบบ 64 Polyphonics ที่ให้เสียงใสกังวันกว่าเดิมแบบคนละเรื่องเลยและนี่คือจุดเปลี่ยนที่ดนตรีกับโทรศัพท์มือถือเนี่ยรวมเป็นหนึ่งเดียวกันเลยครับ Sony Ericsson WAN 800i หรือ Walkman Phone ที่มาพร้อมกับสีส้มขาวที่เป็นเอกลักษณ์มากๆแล้วก็หูฟังอินเอียร์ที่ให้เสียงเบสหนักแน่นที่สุดในยุคนั้นเลยก็ว่าได้เรียกได้ว่าใครมีเครื่องนี้ก็ไม่ต้องพกเครื่องเล่น MP3 อีกต่อไปแล้วทีนี้เรามาดูกันว่ามือถือในยุคนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นแค่อุปกรณ์สื่อสารนะครับแต่มันยังเป็นเหมือนเครื่องประดับที่บ่งบอกสไตล์และก็ตัวตนของเราด้วยนี่คือภาพสะท้อนการใช้เงินของวัยรุ่นยุคนั้นเลยครับส่วนใหญ่คือหมดไปกับการแต่งมือถือไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนหน้ากากใหม่ๆโหลดเสียงเรียกเท่าโหลดโลโก้หรือไม่ก็สมัครแพ็กเกจ SMS นี่แหละและนี่คือไอเทมที่ต้องมีหน้ากากนี่มีทุกแบบจริงๆนะครับตั้งแต่สีสะท้อนแสงลายการ์ตูนไปจนถึงหน้ากากใสที่โชว์แผงวงจรข้างในเลยเสาอากาศก็ต้องเป็นแบบมีไฟกระพริบวิบวับเวลาคนโทรเข้าด้วยนะแล้วก็ต้องมีสายคล้องคอเอามาห้อยโชว์กันไปเลยและที่ขาดไม่ได้จริงๆคือสติ๊กเกอร์สีทองแปะหลังเครื่องที่อ้างว่ากันรังสีได้ซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่ากันได้จริงไหมแต่ทุกคนต้องมีนอกจากการแต่งตัวให้มือถือแล้วเนี่ยวัฒนธรรมการใช้งานก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่แพ้กันเลยโดยเฉพาะเรื่องค่าบริการที่โหดมากครับเห็นเลข5นี่ใช่ไหมครับรู้ไหมครับว่านี่คือค่าอะไรมันคือค่าโทรศัพท์ครับตอน1นาทีใช่ครับฟังไม่ผิดนาทีละ5 บาทโหคือเด็กยุคนี้นี่นึกภาพไม่ออกเลยนะครับว่ามันแพงขนาดไหนและด้วยความที่ค่าส่ง SMS เนี่ยมันสูงถึงข้อความละ3 บาทเลยทำให้เกิดภาษาวิปัตต์ภาษาแชทแบบย่อขึ้นมาครับเพราะถ้าพิมพ์ยาวเกิน70ตัวอักษรปุ๊บจะถูกคิดเงินเป็น2ข้อความทันทีทุกตัวอักษรก็เลยมีค่ามากๆแต่ก็ยังมีช่วงเวลาดีๆอยู่นะครับนั่นก็คือโปรโมชั่นโทรฟรีหลัง4 ทุ่มถึง7 โมงเช้านี่แหละเป็นช่วงที่วัยรุ่นสมัยนั้นแทบจะหูไหม้กันเลยเพราะว่าคุยกับเพื่อนคุยกับแฟนกันจนหลับคาโทรศัพท์ไปเลยก่อนจะมาถึงยุคจอสัมผัสเต็มตัวเนี่ยมันมีช่วงเปลี่ยนผ่านที่น่าสนใจมากๆอยู่ครับเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมระหว่างยุคปุ่มกดกับยุคสมาร์ทโฟนเลยและนั่นก็คือการมาถึงของ BlackBerry หรือ BB ครับทุกคนต้องมีพินเป็นของตัวเองการแชทผ่าน BBM ที่มีเสียงเตือนตึ๊ด
ที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็คีย์บอร์ด QWERT ที่พิมพ์ได้เร็วมากมันคือโซเชียลเน็ตเวิร์กก่อนยุคแอปแชทของจริงเลยแล้วก็ในกลุ่มที่ล้ำไปอีกขั้นนะครับก็จะมี PDA Phone จากค่าย O2 หรือ Dopod ที่มาพร้อมกับปากกาสไตลัสสำหรับจิ้มหน้าจอใครที่ใช้รุ่นพวกนี้นะครับจะดูล้ำสมัยเหมือนเป็นนักธุรกิจพันล้านเลยทีเดียวเอาละครับเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วเรามาย้อนดูภาพรวมกันอีกทีดีกว่าว่าอะไรที่ทำให้ยุคสมัยนั้นมันพิเศษแล้วก็น่าจดจำขนาดนี้คือจริงอยู่ที่มือถือยุคนั้นอาจจะถ่ายรูปไม่ชัดเล่นโซเชียลมีเดียก็ไม่ได้แต่มันมีบางอย่างที่หาไม่ได้ในยุคนี้เลยนะครับนั่นก็คือเสน่ห์ของดีไซน์ที่หลากหลายแล้วก็แตกต่างกันแบบสุดขั้วเลยทุกคนมีมือถือที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองจริงๆและคำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนคุยกันก็คือแล้วมือถือเครื่องแรกในชีวิตของแต่ละคนคือรุ่นไหนกันครับหรือว่ามีความทรงจำสนุกๆอะไรกับมือถือในยุคนั้นบ้างลองคอมเมนต์มาแบ่งปันความหลังกันได้นะครับ